วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพาไปทำอาหารขึ้นชื่อของไทยเรานะคะนั่นก็คือเมนูผัดไทยค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะไม่ยากอย่างที่คิดเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูผัดไทยนะคะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะหรือว่าจะใช้เป็นเส้นจันทร์ก็ได้ถั่วงอกดิบค่ะเต้าหู้เหลืองหั่นเป็นชิ้นค่ะกุ้งสดค่ะอันนี้เราจะเลือกเป็นกุ้งชนิดไหนก็ได้นะคะจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่ชอบเลยค่ะแล้วก็เอาหัวออกผ่าหลังเอาขี้ออกนะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะส่วนผสมของน้ำปรุงรสผัดไทยนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำมะขามเปียกค่ะแล้วก็เกลือนะคะไข่ไก่ใบกุยช่ายหั่นเป็นท่อนใช้โป๊หั่นละเอียดกุ้งแห้งถั่วลิสงคั่วบดค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของการทำผัดไทยก่อนนะคะจะเริ่มจากการทำน้ำปรุงนะคะส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำปลาค่ะแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะเสร็จแล้วก็คนค่ะคราวนี้ก็พอทุกส่วนเข้ากันดีแล้วก็เปิดไฟค่ะเราจะเคี่ยวจนน้ำปรุงเดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้ตัวน้ำปรุงของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปผัดไทยกันค่ะเราทำน้ำปรุงกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะคะเสร็จแล้วเราเอากุ้งลงไปผัดค่ะแล้วนะคะเราจะใส่น้ำปรุงลงไปนิดนึงค่ะเพื่อให้กุ้งมีรสชาตินะคะแล้วก็ผัดต่อเลยค่ะพอกุ้งเริ่มสุกนะคะเราจะตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะทำด้วยไซโปรวานนะคะเสร็จแล้วเราใส่เส้นลงไปค่ะทำด้วยน้ำเปล่านะคะก็ใส่น้ำปรุงไปค่ะผัดให้เข้ากันนะคะก็ใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะตอนนี้นะคะเส้นก็เริ่มสุกแล้วนะคะเราจะมาใส่ไข่กันค่ะเขี่ยตัวเส้นไว้ข้างๆนะคะใส่ลงน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะตามด้วยไข่ค่ะก็ยีค่ะพอไข่เริ่มสุกนะคะก็เอาผสมกับเส้นค่ะตักเส้นลงมาโอเคแล้วก็ผัดรวมกันเลยพอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะแล้วก็โรยถั่วงอกลงไปค่ะแล้วก็ใบกุยช่ายนะคะ แ
ก็ผัดให้เข้ากันค่ะพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันนะคะก็ใส่กุ้งที่เราผัดให้สุกเมื่อกี้นะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดไทยนะคะเป็นเมนูไทยบ้านๆนะคะที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ